พูดถึงปลากิ๊กตัวนี้ได้นี่บ่แม่นปลากิ๊กลูกอีสานเลยเดี๋ยวปลัดพริกลงอีสานก็ได้ครับผมนี่ปลากิ๊กตัวนี้เดี๋ยวไอ้มันทันนี่กับปลัดพริกลูกอีสานเลย ครับ ครับเขานะครับครับเขาครับจะทดสอบกันเนาะ ตอบเบิ้งครับตอบเบิ้ง ครับเขาครับผม มาได้จ้า บาทครับ20บาทขายครับขาย20บาทครับ แล้วก็บาทครับสองห่อสิ ครับสวัสดีครับผมพี่น้องบ้านหลังนี้นี่มีแต่ทางเลยครับผมทางไร้น้ำก็ว่าน้ำครับผมทางครับผมทางไงเนาะ อัน เฮ้ยสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับโอ้โหครับ จำประกอบยังครับเนี่ยพี่ดังครับประกอบยัง โอ้ยโต๊ะให้คุณแม่เราไปขายกระป๋องน้ำแดง อันเด็กผสมเนาะอันเด็กผสมเนาะครับเนาะเจ้าไหม มันบ่แม่นอะไรผสมหรอกอันใดเฮาเฮ็ดได้เฮาเฮ็ดนะ จวดครับจวด อันใดเฮาเฮ็ดได้อันใดมันเฮ็ดบ่ได้เฮาก็คือว่าสมานเฮาก็ให้เขามาซอย ยังรอคือเราเนาะ ฮะ ยังรอคือเราเนาะ เพราะว่านั่นแหละครับจวดมาทานให้เขาครับ จวดครับยามเว้นเฮ็ดงานอยู่บ้านครับผมยามแรงไปเขาเว้นเขากำครับผม บ่เฮ็ดโต๊ะไม่ให้คุณแม่เราไปขายกับเขาเพราะว่าเราสิขายทุกในตลาดในหมู่บ้านครับผมทุก คือเว้นไปขายของซอยแม่ FC มันว่ามันอยากเห็นไหม มันบ่ทันว่างผมกับเขาเฮ็ดนำแต่มื้อได้บอกเขาเฮ็ดก็สิไปมื้อได้ไปขายซอย โอ้มือเนาะมือเราไปขายของ มื้อเขายังขึ้นเลย ไอเล็กที่ว่างไว้เราเสร็จยังกับว่าแห้งเล็กเงี้ยวๆว่างไว้ ประตูเลือดนะป่ะ โอ้ จำบ่ได้ยิก ประตูเดือนหน้าบ้าน สมอง โอ้สมองพอแล้วครับนี่โอ้ขนาดนี้เนาะลูดจวดเลยครับท่าน อันนี้ตัวนี้เฮ็ดให้คุณแม่แล้วก่อน งานด่วนครับใครว่าจะเฮ็ดตอนแรกใครว่าจะเฮ็ดโล่งเย็นเลยนี่ หัวหลา แนวเห็นสี่เหลี่ยมๆนะ พอดีเลยเบิดละจะเย็นมื้อนี้นอนเลยเบิดละ โลกห่อนเนาะเก็บมันเก็บมันครับ สองสั่นตัวนี้ตอนแรกคือว่าเสียแบบพับได้ตอนแรกคือว่าเสียแบบพับได้ บ่ได้ว่าเขาเด้อ เจ้าวะ บ่ได้ว่าเอาจังได๋จะได้ยินมาจากไหน แกได้ยินเนาะหูคอย โอ้ยพวงเลยเจ้าน่ะแม่เป็นเซเว่นแล้วมันสบายอยู่ออกให้ได้พวง ยานสวายหยอกรู้ไง ก็นักสุดเลย นั่นก็เล็กถึงเล็กเนาะ ก็ดับไม่หรอกแล้วก็จะเข็นเอาไป ถ้าพ่อใหญ่มันน่าจะเอาบงนุนไม่ได้เอาเกรดตัว เนาะ มีแต่สั่นตัวสองสั่นโอ้พ่อใหญ่เราแบกไปไพ่พ่อใหญ่แบกไปไพ่ไปยังพ่อใหญ่ ใส่ เอาไปใส่บ้างครับ เราเห็ดใส่เห็ดหลอบครับผมฝีมือเลยครับผมผู้เฒ่า ไอ้คนซีโอมาแล้วประกอบไปจังหน่อยมัน บ้านหล่างนี่ก็มีแต่สร้างเนาะถ้าคุณเป็นแจดกันเลยครับ โอ้วิศวะบริกิผมหรอกที่นี่ขอมันเคยจ้างผู้อื่นเฮ็ด บอกวิศวะบ่ได้กินบ่อะไรไปโอ้วิศวะบ่ได้กินดอกว่าท่านเจอวิศวะใหญ่มาแล้วครับมาทีงานเข้าแล้วบอกให้เจอวิศวะใหญ่ครับพอใหญ่มาครับผมพอใหญ่มาพอเบาเฮงครับหน้าครับผมสั่งงานแล้วครับผมโอ้เดี๋ยวทาสีครับผมเบิ่งตอนเสร็จครับหมัดทานไปเลยตอนแรกก็คิดว่าจะโล่งเย็นแหละครับพอดีแล้วพ่อใหญ่ว่าจะโล่งเย็นเนาะใส่เบสไซต์ตอนแรก
ส่เบ็ดใส่ นี่กุ้งไม่ปลาติดป่า คุณพ่อว่าเขาไปมันติด โอเคแวะของนั่นนะคนของนั่นหมอ คนของบอกว่าจะเป็นคนนั่นแต่คนของ ไปของไงวะสักตัว ของไงของหน่อย พี่ก็ ฮะ ก็เลยเสื้อเลย เฮ้ยเอาคนของเลยท่าน เสื้อไง ว้าวจวดแท้บอกว่าจะไปจวดน้ำใส่ตะเละ เสื้อไง อืม ของเขาเลยยัง มาเสื้อเจ้าดอกแกบอกคนมาให้เบิ่งก่อน บ้าแล้วมันคนมาหาแก่ยังเขาอยู่คนละบ้าน คนมาแก่ก็แล้ว โอ้นักตัวนี้มึงว่านักตัวนี้จะคนเดี๋ยวเอาเนื้อนักไปแล้วคือโหยดำ ตะเลนอนเบิ่งพอดีบ่ข้างล่างข้างล่าง ไม่น่าหรอก ลงเย็นด้วยนั่นเขาบ่ทันแอมพาขังซื่อนี่ มันแก่โอ้ เก๋ออกวันนี้มันก็ผ่าน่ะโอ้ยเก๋ออกกันพานั่นเก๋ออก ก็ลองทั้งคนลองไปเดี๋ยวจะฝ่ายอะไรเดี๋ยวจะเล็ดเนาะ ฮะ เอาทางนี้ไปโทษบอกไม่ได้หรอกไปร้อยเด้อ บ่าวเพลงจวดคือเก้าพี่น้องโอ้ได้แนวจวดมาตอนนี้ครับผมเรือมั่นแผลบเลยครับผมโอ้เรียโตคนเด้อคนสื่อมาซื้อกับเขามันยังงวน อย่างนี้เดี๋ยวเขาไปมาถัด ใช่ไหมสัตว์เจ้าโอ้คือจวดแท้ มาทานวะ จวดจัดมาทานครับว่าไกลแล้วตัวนี้บ่าวเพลงเจ้า นี่อย่างนี้เลยพอเขาใหญ่ขายของคุณแม่ขายของ มือนะดีไปซอยขายของแล้วพ่อมือนะ ส่วนขายของคือที่ไหน ไปซอยกินในมกน้ำใหม่แล้วมกน้ำใหม่เราแสบหมดพี่น้องเลยเอ็มซีทางเล่นบ่ ที่ทางเลย ใส่รอน้ำบ่ บัวที่รถกระดาษ ใส่รอไปออกไปเป็นโล่งเย็นไอ้เมื่อนี้ทำไร อยู่ว่าเด็ดตัวเดียวแหละที่ไหนคุณแม่ จวดดี ไป ตัว ขายของ ครับ คือ ผ มั ม นพุทธร้านนัดเรา อันนี้ยังครับนี่ ฮะ หู้ยังครับนี่ ฮะ หู้ยังครับ โอ้หูมันซองเห็นนี่ ว่าแต่เอาไว้เงี้ยเหรอ ให้เห็นอย่างนู้น โอ้มาให้มาดัก โอ้ยปลาลัดครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับปลาลัดคิกปลาลัดคิกครับผมปลาลัดคิกยังไม่ใส่นี่ ไม่ใช่มา ยังมาเจอเงินตุ่น ศึกษาดูงานบ่ สาวหอยดงไม้ ฮะ สาวหอยดงไม้ ศึกษาโอ้ยคือจวดแท้ เป็นมอมแม่ เฮ็ดอย่างนี่เฮ็ดอีหยัง เขาทายเนาะปลาลัดเนาะเฮ็ดโตให้คุณแม่บ่ท่าน โอ้ตัวขึ้นเลย ครับผมว่าจะไปหารอถ่ายคลิปผู้สาวตัวปลาลัด อันนี้ว่าเฮ็ดอย่างนี่ ไปขาของมา ซองหูนี่เห็นหู ไปซ้อมหู โอ้เสียบผม โอ้เสียบผม โอ้ยเสียบดอกไม้ได้บ่ เสียบดอกไม้ได้บ่นี่ เอ้ยปลาลัดคิกครับผม ดอกไม้หน่อยถ้าอย่างเงี้ยเก็บไว้ จวดอยู่ตัวนี่ปลาลัดคิกเจ้ายังมาจะใส่วังหัน มาเจอเบิ่งไอ้ ปกติ บ่หัวนะ ติดเล็กหัวหูอยู่ผีเลย มันจะได้ลบไปหมด ปลัดคิกลูกอีสานครับผม ปลัดคิกลูกอีสาน ลอกเสียไปนี่ ไหนลองเสียเบิ้งบรรยากาศมาทานจวด นั่นเดี๋ยวบ่เดี๋ยวน้องตัวแรกว่าจะเขียนไอ้เพ่นสีนะว่าไอ้แม่งวนโฆษณากับข้าวแซ่บนัวกินแล้วเลี้ยวหัวถ้วย คือนึกว่ากินแล้วเรียกหอนโตะ เลี้ยวช้อน ไปยังไปใส่เอาไม้ไผ่อีกบ่อ่ะไอ้ แก่งานให้เรา เฮ็ดใส่ให้ผมแล้วยังจวดตัวนี้เอามาสิไปยื่นคู่กันบ้างมาสิ โอ้ยจวดครับพี่น้อง มันบ่ถึงแล้ว วิศวกรบ่ได้กินครับ แม่นว่าครับวิศวกร โอ้ยวิศวะ วิศวกร นี่วิศวกรรมกร นี่ดีวิศวกรไปยังมาได้วิศวกร โอเคใส่ต้องมาเสือกมาเราต้องใส่ กับข้าวครับกับข้าว มือไปขายใช่ไหมของอื่นที่วัตถุมาทานวะ ตัวนี้คือเป็นเดือยมันนำนี่นี่แม่ปลาลัดคิกหนึ่งไหม เลยนะ
มันมาทะเลว ปลาลัดคิกลูกอีสานนี่ไหมคือไปเดือนเห็น มัน ผม จะมีขาตั้ง อุ้ย มันจะมีขาเสียบอยู่ข้างล่าง มีขาเสียบอยู่เนาะว่าไอ้บน เคยตัดออกเลย โอ้จวดเดียวครับ อันนี้ที่ท่าซี ตั บ่ ดออกเลยครับตัดออกเลย เรียบร้อยแล้วไหมวะนี่ มันสีสูงกว่าละมั้ง อ๋อ มึงก็ตัดออกเลยน้องละต้องนี่เลย บ่หิง ครับ บ่ต้องใส่ก็ได้ ต้องใช้กับยู มันสิขนของหลายอย่างนะตัดบ่ได้เดี๋ยวมันสิ ไม่ต้องไปตัดออกตัดเราไม่ล่าไม่ตั้งไม่ตั้งผมมีตัวนี้ ครับผมวิศวกรบ่ได้กินครับผมเล่าฟังหูใส่ทะลุหูกลัวครับผม เวลาเขาไป วิ ตั้ง ศวกรบ่ได้กินเนาะ วิศวกรคนไกล บ้านนี้มีแต่สร้างนะครับเพราะด่านนี่เห็นว่าเฮ็ดกระแพงกับเฮ็ดเองแล้วเนี่ยโอ้ใส่เดือยให้ปลาลัดคิกแล้วตัวนี้ปลาลัดคิกพูดถึงปลาลัดคิกตัวนี้ได้นี่บ่แม่นปลาลัดคิกลูกอีสานเลยเอ้ย เอาถึงปลาลัดคิกลูกอีสานก็ได้ ครับผมนี่ปลาลัดคิกตัวนี้ เดี๋ยวไอ้มันทันนี่กับปลาลัดคิกลูกอีสานเด้อ ครับ ครับเขานะครับครับเขาครับได้ทดสอบกันเนาะ สอบเบิ้งครับทดสอบเบิ้ง ขอครับครับผม มาได้จ้า บาทครับ20บาทขายครับขาย20บาทครับ แล้วก็บาท ครับ สองห่อ40 บาทได้บ่ บ่ได้ครับขาดทุน มาได้จ้าทั้งที่เราเอง ครับขาย20บาทครับ ไอ้จอยยังก่อนเลี้ย สองห่อน่ะ เลี้ยหัวนี่ก่อน 40นะ เลี้ยหัวนี่ก่อนเลี้ยหัวนี่ก่อนว่างั้นเลี้ยหัวถ้วยจวดครับพี่น้อง ก็ละบ่นะแล้วอะไร แล้วครับพี่น้อง ลอง จวดแล้วปลาลัดเอาไปหาใส่ไปดีบ่ ไปติดอ่ะไปใส่เบ็ด นี่คิดห้าหม่องได้เยื่อมาอยู่หันได้ดักแด่มาหัน ดักเด้อ ดักแด่สด ปลามันกินอยู่บ่ดักเด้อ ๆสีได้อีหยังขนาดเขาสิว่าลองเหยื่อบ่เนาะโอ้ยพอใหญ่ก็ได้ กินได้เด้อ อีหยังก็ไปครัวนะ หัวดักแด่ ครัวหม่องไหน หัวดักแด่ บ่ ดักแด่เขาเคยต้ม เบ็ดตัวให้ได้เด้อตัวหนึงเด้อ ไอ้โดนอีก นี่นะเอาแบบนี้แหละ ตัวนั่งช่วยกินวาผม โอ้เฮ็ดดังเนาะ ให้มา ปลาลัด แก้ โอ้ มาแก้งานให้เพิ่น นี่แกดูสิ เฮ็ดอีหยัง เจ้าเลยสอนข่อยผู้จบ ต้องผิดของข่อยเองบ่นี่แก้แล้วแก้อีกอยู่โอ้ย เอาเกี่ยงอ่ะเราก็อยู่ในนั้นเอาต้องทำกัน คือว่าหาก็อีเห็ดทางปลาลัดนี่ เดี๋ยวก็อยู่ในนั้นอยู่ อุ้ยเบาเฮงยังตามมาก็เอาเลยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนี้ เนาะ เอามันยังไงอะไรบ้าง อุ้ยเอามาคือเด้ อันนี้ก็เอา นะครับตัวนี้ครับตัวนี้ดีนะปลาลัดสูงยาวเข่าดี ตัวนี้แหละ ปลาลัดคิกลูกอีสาน วันนี้กินย่างเลี้ยวต้องเลยเก็บสกปรกเอานี่ จวดแห้งเนาะนี่ครับตัวนี้มากก็แล้วไปแกงงานครับผม เว้ย เบิดอายุเลยใส่เบ็ดบ่ หาใส่ปะเนาะน้องปลาลัดเนาะ มันจะมี เอาไปจวดได้ไหมเนาะ ใส่แค่นี้เดี๋ยวใส่อันนี้ก่อนนี่เบิดอายุนี่ ได้ครับได้เด้อได้ทุกนี่ ปลาคิกมาแก้งานปลาคิกเอ้ยเหลืองานมากก็ได้มาแก้งานให้อีก เอาตัวนี้แล้วมันก็เหมือนผม ไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายขี้เกียม ลายกิ้งลายกิ้งกือ เ
อีหยังมีตุ๊กเฮ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง แม่นเวลา มีนาตัวนี้ เวลาเขาเหรอวะ สามนานี่นานี่ เวลาเขาละมั้ง ตัวนี้มีที่สามนานี่ นี่แหละมันอยู่นี่แหละ ใกล้ๆเนี่ยมันก็เดี๋ยว แม่งปนัดงานนี้หลายแหละ อันเขาให้เฮ็ดกับงวยงายอยู่ คาตาลีล่า อาตลีลา ไปอีกยังทันแล้วไปอีก โมเดลนั้นโจเป็นเนี่ยนี่ก็ไอ้อีกเซลไง อ๋อ เอ็กเซลนะ เออบ ลีดเอ็กเซลบ่ โอ้ยเก็บของทุกเก็บของทันแล้วจะเก็บเครื่องมือถึงมือ อ้าวนี่เขาเคย ทักทายกันยามแรกครับพี่น้องครับผมบรรยากาศครับผมวันนี้คือสิไปไซมาไซว่าอะไรดอกปลัดมาพอพอดีปลัดฉิก โอ้เดี๋ยวสิพาไปอยู่ พาไปไซ ไม่ใช่เบ็ดว่ะ ใส่ไปใส่ นี่แหละโทรท่านนี่แหละ มันคักอยู่มัน เดี๋ยวจะพาไปใส่เบ็ดอีกพี่น้องไอ้บ่เมื่อคืนไปได้ป้ามาตุ่มอยู่ ไปป้ามาต้ม สดๆเลย อุ้ยจวดอยู่เนาะ สพี่ ดีแล้วบ่ขาดปากกันเนาะ เออ ปลาอะไรพี่ ปลาคือพิมพ์เร็วแท้ อืม เป็ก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  แป๊กๆอยู่ บ่เฮงมันเนาะ มันเก็บกวดนี่เก็บอันยักษ์นี่มันทันแล้วจะได้โตเลยไหมทันแล้วมีแต่งานครับผมมัน งานแทงงานหน้าบ่ โอ้ยวิธีวิศวะจากของเองนี่แหละ พูดถึงปลากิ๊กตัวนี้ได้นี่บ่แม่นปลากิ๊กลูกอีสานเลย เอาเดี๋ยวปลาลัดพริกลงอีสานก็ได้ ครับผมนี่ปลากิ๊กตัวนี้ เดี๋ยวไอ้มันทันนี่กับปลาลัดพริกลูกอีสานเด้อ ครับ ครับเขานะครับครับเขาครับจะสอบกันเนาะ อ่ะตอบเบิ่งครับตอบเบิ่ง ขอครับเขาครับผม มาเด้อจ้า บาทครับ20บาทขายครับขาย20บาทครับ แล้วก็บาทครับสองห่อ10